การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านทาราวันผู้ดูแลหมู่บ้านได้ประกาศว่าให้ทุกคนในหมู่บ้านอยู่ห่างจากบ้านฉัตรชบาและห้ามใครเข้าไปในบ้านหลังนั้นเด็ดขาดเนื่องจากเขาได้รับข่าวมาว่าภายในบ้านฉัตรชบาเต็มไปด้วยคำสาปที่ทำให้คนที่พยายามเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นต้องมีอันเป็นไปเมื่อการประกาศจบลงพวกชาวบ้านจะปิดบ้านทันทีเมื่อถึงเวลาพลบค่ำโดยไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแม้แต่คนเดียวทำให้บรรยากาศภายในหมู่บ้านนั้นเงียบสงัดและวังเวงวันหนึ่งนายบุญมีได้รับจดหมายจากทนายความของตระกูลเรื่องรับมรดกจากคุณปู่ของเขานั่นก็คือบ้านฉัตรชบาที่มีอายุราว200 ปีซึ่งอยู่ในหมู่บ้านทาราวันนางปองจิตภรรยาของบุญมีดีใจมากที่ได้รู้ว่าสามีของเธอได้รับมรดกเธอหวังว่าจะให้ไม้สนและมะลิลูกๆของเธอได้อยู่อย่างสุขสบายนายบุญมีไม่เคยรู้มาก่อนว่าปู่ของตนเองได้ซื้อบ้านไว้ในจดหมายได้ระบุไว้อีกว่าก่อนจะเข้าบ้านหลังนั้นได้จะต้องเข้าไปหากุญแจบ้านในท่ามกลางป่าของหมู่บ้านภายในจดหมายที่นายบุญมีได้รับมีแผนที่สำหรับเดินทางไปหากุญแจบ้านในป่าเมื่อเขาอ่านมาถึงบรรทัดสุดท้ายก็รู้สึกแปลกใจที่มีข้อความเขียนว่าอัญมณีย้อนวัยถูกซ่อนไว้ในที่สบายใจที่สุดนี่คือของมีค่าที่ถูกมอบให้กับลูกหลานที่แท้จริงเท่านั้นเขาจึงยื่นจดหมายให้ภรรยาลูกๆอ่านทั้ง3 คนก็สงสัยในสิ่งที่ได้เขียนไว้ในจดหมายว่าอะไรคืออัญมณีย้อนวัยแล้วมันมีค่าอย่างไรวันรุ่งขึ้นทั้ง4 คนมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านทาราวันเมื่อมาถึงก็ต้องแปลกใจที่ภายในหมู่บ้านเงียบสนิทมีบ้านอยู่เพียงไม่กี่หลังเท่านั้นนายบุญมีขับรถตรงไปยังบ้านที่เขียนว่าบ้านฉัตรชบาซึ่งภายนอกดูทรุดโทรมเก่าแก่เหมือนใกล้จะผุพังทำให้นางปองจิตรู้สึกผิดหวังเพราะเธอนึกว่าจะได้บ้านหลังใหม่พ่อครับพวกเราจะไปหากุญแจของบ้านหลังนี้ในป่ากันจริงๆหรอครับผมไม่อยากเข้าป่าครับผมกลัวหนูก็กลัวเช่นกันค่ะพ่อคืนบ้านให้คุณทวดได้ไหมคะหนูไม่อยากย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้พ่อต้องการอัญมณีย้อนวัยนั่นเพราะในจดหมายบอกว่ามันคือของมีค่าถ้าพ่อเอาไปขายอาจจะได้เงินเยอะนะลูกพวกเราลองถามคนแถวนี้ดูดีไหมว่ามีใครเคยมาที่บ้านหลังนี้บ้างเพราะบ้านที่เป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่นบ้านไม่น่าจะทรุดโทรมถึงเพียงนี้นะมันจะต้องมีคนที่อยู่ก่อนเราคอยดูแลอยู่นะพี่ฉันไปถามคนแถวนี้ดูแล้วนะพวกเขาบอกว่าเมื่อก่อนก็มีคนได้มรดกจากบ้านหลังนี้มาก่อนพวกเราทว่าหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นเข้าไปในป่าก็ไม่มีใครกลับออกมาอีกเลยนางปองจิตเห็นด้วยกับสามีเรื่องที่จะขายอัญมณีย้อนวัยเธอจึงปลอบขวัญลูกชายและลูกสาวให้มีความกล้าที่จะเดินเข้าป่าเพื่อไปหากุญแจบ้านทั้ง4 คนออกเดินทางเข้าป่าทันทีก่อนที่ฟ้าจะมืดค่ำมีเพียงแสงตะเกียงจากมือของนายบุญมีที่คอยส่องทางให้เดินต่อไปให้ได้แม้บรรยากาศรอบตัวจะมืดลงแต่2 สามีภรรยาและลูกๆของพวกเขาก็ต้องเดินทางให้ถึงถ้ำระหว่างที่กำลังเดินทางอยู่นั้น
ทั้งสี่กลับได้ยินเสียงคำรามดังแว่วๆอยู่ห่างออกไปซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางที่ไปยังถ้ำแห่งนั้นนั่นเองเสียงอะไรครับพ่อผมกลัวครับในป่าน่าจะมีสัตว์ดุร้ายไหมคะพ่อหนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะพ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันลูกเราสี่คนต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะพ่อคิดว่าอีกไม่นานพวกเราก็น่าจะถึงทางเข้าถ้ำแล้วละลูกๆอยู่ใกล้ๆแม่ไว้นะลูกนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะคอยดูแลพวกลูกๆเองจ้ะเมื่อทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกเดินทางมาถึงป่าไม้ที่ขึ้นรกชันเต็มทั้งสองข้างทางนายบุญมีส่องไฟไปข้างหน้าก็พบกับถ้ำขนาดใหญ่ตรงหน้าทว่าก่อนจะเดินทางถึงทางเข้าถ้ำทั้งสี่คนจะต้องเดินผ่านพุ่มไม้รกๆโดยที่ไม่รู้ว่าภายในพุ่มไม้นั้นซ่อนอะไรอยู่บ้างระหว่างที่ทั้งสี่คนเดินเข้าไปในพุ่มไม้เสียงคำรามก็ดังออกมาจากถ้ำเรื่อยๆทำให้นายบุญมีกำตะเกียงในมือไว้แน่นเพื่อจะได้ขว้างปาใส่เสียงคำรามนั้นหากมันโผล่ออกมาโดยไม่ทันตั้งตัวภายในถ้ำที่สี่คนพ่อแม่ลูกยืนอยู่นั้นมืดมิดและเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นอับนายบุญมียกตะเกียงสูงขึ้นเพื่อส่องดูว่าจะต้องเดินไปตามเส้นทางใดแต่เขาก็พบเพียงความว่างเปล่าที่มืดและไกลออกไปจากนั้นเขาจึงเรียกให้ภรรยาและลูกๆเดินเข้ามาพร้อมกันแม้ว่าทั้ง3 คนจะกลัวมากเพียงใดแต่ก็ต้องเดินเข้าไปในถ้ำที่มืดมิดอยู่ดีแต่แล้วดูเหมือนว่าแสงสว่างจากตะเกียงจะทำให้สิ่งมีชีวิตในถ้ำตื่นขึ้นมาเสียงร้องคำรามที่ได้ยินก่อนหน้านี้ก็เริ่มดังขึ้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้ทั้ง4 คนกึ่งเดินกึ่งวิ่งเมื่อทั้ง4 คนเดินมาถึงสุดทางในถ้ำพวกเขาก็พบหีบสมบัติสีทองเปื้อนฝุ่นวางอยู่และไม่มีกุญแจล็อกนายบุญมีจึงเดินเข้าไปเปิดหีบสมบัติทันทีสิ่งที่เขาหยิบออกมาก็คือกุญแจดอกเก่าๆและจดหมายอีก1 ฉบับที่ใกล้จะขาดเต็มทีจากนั้นเขาจึงส่งสัญญาณให้ภรรยาและลูกๆรีบเดินออกจากถ้ำไปทว่าเมื่อทั้ง4 คนหันหลังกลับเสียงคำรามก็ดังขึ้นทางด้านหลังทั้ง4 คนตกใจมากเพราะนั่นคือเจ้าสิ่งนั้นก็คืออสูรร่างใหญ่สูง2 เมตรกว่าขา8 ขามันคืออสูรกายแมงมุมที่เฝ้าหีบสมบัติเป็นเวลาหลายร้อยปีนายบุญมีจึงรีบวิ่งพร้อมจูงมือภรรยาและลูกๆให้ออกห่างจากถ้ำให้เร็วที่สุดก่อนที่จะถูกเจ้าแมงมุมยักษ์จับกินแต่แล้วนายบุญมีกลับวิ่งสะดุดก้อนหินและหกล้มลงทำให้นางปองจิตและลูกๆหกล้มตามไปด้วยทันใดนั้นนายบุญมีได้ส่งกุญแจบ้านและจดหมายให้กับลูกๆของเขาเพราะด้วยความเป็นเด็กทำให้ไม้สนและมะลิลุกขึ้นได้เร็วกว่าพ่อแม่ของตนเองเด็กๆทั้ง2จึงรีบวิ่งหนีออกจากถ้ำไปโดยไม่หันหลังกลับมามองอีกเลยเมื่อไม้สนและมะลิออกจากถ้ำอย่างปลอดภัยก็ใกล้เวลารุ่งสางแล้วพวกเขายืนร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวและเป็นห่วงพ่อกับแม่เพราะไม่รู้ว่าชะตากรรมทั้ง2จะเป็นอย่างไรจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของคนที่กำลังเดินออกมาจากถ้ำเด็กๆทั้ง2จึงรีบหันไปดูแม่ครับแม่เป็นอะไรไหมครับเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าแม่ปลอดภัยดีจ้ะแล้วลูกๆล่ะจ๊ะเจ็บตรงไหนบ้างผมไม่ได้รับบาดเจ็บครับแล้วพ่อล่ะครับแม่พ่ออยู่ไหนครับพ่อของลูกถูกแมงมุมยักษ์จับตัวไปแม่หนีออกมาได้ทันจ้ะแม่ว่าพวกเรา3 คนรีบเข้าไปที่บ้านชัชบากันเถอะก่อนที่เจ้าแมงมุมยักษ์ตัวนั้นมันจะตามออกมาอีกดีกว่าจ้ะทั้ง3 คน
จึงเดินโซซัดโซเซออกจากป่าและเมื่อมาถึงบ้านชัชบานางปองจิตก็สั่งให้ลูกชายของเธอไขประตูบ้านทันทีที่เปิดประตูบ้านเข้าไปก็พบกับหยักย่ายแมงมุมเต็มบ้านไปหมดทุกพื้นที่ฝุ่นเกาะตามข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้นไม้สนและมะลิตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มหาอัญมณีจากตรงไหนในบ้านหลังนี้เพราะเต็มไปด้วยหยักย่ายจำนวนมากลูกลองอ่านในจดหมายที่พ่อส่งให้สิลูกว่าในจดหมายบอกอะไรไว้บ้างในจดหมายเขียนแผนที่ไว้ครับแม่แผนที่จะนำพวกเราไปหาวิธีกำจัดอสูรกายครับแม่ไม่เห็นด้วยที่ลูกจะไปค้นหาวิธีกำจัดอสูรกายตัวนั้นมันอันตรายมากเกินไปแม่ไม่ต้องการให้ลูกไปฆ่ามันถ้าพวกเราไม่กำจัดเจ้าอสูรร้ายตัวนั้นแล้วพวกเราจะช่วยพ่อได้ยังไงคะแม่หนูเป็นห่วงพ่อค่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะลูกพ่อน่าจะไม่เป็นอะไรแน่นอนจ้ะไม้สนรู้สึกแปลกใจที่แม่ของเขาดูปกป้องอสูรกายแทนที่จะเป็นห่วงพ่อของเขาเด็กหนุ่มจึงออกอุบายให้นางปองจิตค้นหาอัญมณีบนชั้น2ส่วนตัวเขาและมะลิจะค้นหาอัญมณีที่ชั้นล่างเมื่อเขาเห็นว่านางปองจิตไปแล้วเด็กหนุ่มจึงรีบวิ่งไปงัดขั้นบันไดขั้นแรกที่จดหมายได้บอกไว้ในที่สุดเขาก็พบจดหมายอีกหนึ่งฉบับที่ถูกซ่อนไว้ใต้ขั้นบันไดนั้นเขาจึงหยิบมันขึ้นมาอ่านก็พบว่ามันคือวิธีกำจัดอสูรกายแมงมุมยักษ์จริงๆในจดหมายระบุไว้ว่าถ้าต้องการฆ่าแมงมุมยักษ์ตัวนั้นจะต้องจัดการมันที่ดวงตาเพราะนั่นคือจุดอ่อนของมันและเจ้าแมงมุมยักษ์ยังสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อีกด้วยหากมันพบมนุษย์ในถ้ำที่มันอาศัยอยู่มันจะดูดเลือดของเหยื่อจนตายและปลอมตัวเป็นเหยื่อนั้นทันทีไม้สนจึงคิดว่าพ่อกับแม่ของเขาน่าจะถูกเจ้าแมงมุมยักษ์ฆ่าตายไปแล้วแน่ๆแต่แล้วนางปองจิตก็ได้ยินเสียงที่เขางัดบันไดเธอจึงรีบวิ่งลงมาดูเพราะกลัวว่าไม้สนจะเจอวิธีกำจัดแมงมุมยักษ์ลูกเจอวิธีกำจัดแมงมุมยักษ์แล้วเหรอแม่ขอดูหน่อยสิผมไม่เจออะไรเลยครับแม่ในขั้นบันไดไม่มีอะไรเลยครับลูกกำลังโกหกแม่ใช่ไหมแม่เห็นว่าลูกเอาจดหมายใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้วยความกลัวเด็กหนุ่มจึงยื่นจดหมายให้นางปองจิตเมื่อเธอเห็นว่าภายในจดหมายนั้นบอกวิธีกำจัดอสูรกายเธอจึงรีบเผามันทิ้งไปนั่นจึงทำให้เด็กหนุ่มมั่นใจว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่แม่ของตนน่าจะเป็นอสูรกายปลอมตัวมาเหมือนที่ในจดหมายได้บอกไว้เขาจึงรวบรวมความกล้าและทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเพื่ออสูรกายจะได้ไม่เกิดความสงสัยไม้สนและมะลิลูกเข้าไปซ่อนตัวในห้องชั้นล่างสุดแม่จะตามหาอัญมณีเองแต่ผมอยากช่วยแม่ตามหาด้วยฮะให้ผมช่วยหานะครับแม่ถ้าไม่อยากถูกแม่ทำโทษลูกก็ต้องเชื่อฟังแม่นะไม้สนเด็กหนุ่มจึงตัดสินใจจูงมือน้องสาวเดินขึ้นห้องชั้นบนสุดของบ้านเพราะกลัวว่าอสูรกายจะรู้ว่าเขารู้แล้วว่านางปองจิตเป็นอสูรกายที่ปลอมตัวมาไม้สนเปิดประตูห้องที่ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้แม้จะเต็มไปด้วยหยักใยและฝุ่นแต่ห้องนอนก็มีความสวยงามหลงเหลืออยู่บ้างเด็กหนุ่มและน้องสาวเดินสำรวจไปรอบๆห้องทั้งใต้เตียงในตู้เสื้อผ้าเขาก็พบแต่ความว่างเปล่าในใจร้อนรนกลัวว่าถ้าแมงมุมยักษ์พบอัญมณีเข้าตัวเขาและน้องสาวอาจจะต้องตายตามพ่อกับแม่ไปด้วยก็ได้แต่ทว่าเมื่อเขาเปิดลิ้นชักเก็บของก็พบกับสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่ดูเหมือนเป็นรูปภาพอยู่ข้างใน
ถูกสลักไว้ในลิ้นชักเด็กหนุ่มหันไปมองรอบๆห้องก็เห็นภาพใบใหญ่แขวนอยู่เหนือเตียงนอนซึ่งเป็นภาพเดียวกันกับในลิ้นชักเขารู้ได้ทันทีว่าด้านหลังรูปภาพจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนเด็กหนุ่มไม่รีรอรีบปีนขึ้นบนเตียงนอนและยกรูปภาพจากผนังห้องเขาพบว่าด้านหลังภาพมีกระดาษแปะไว้อยู่เมื่อเด็กหนุ่มนั้นเปิดออกมาดูก็พบข้อความเขียนไว้ว่าอัญมณีถูกซ่อนไว้ในที่สบายใจที่สุดเขาจึงรีบเดินหาทั่วห้องและคิดทบทวนคำว่าที่สบายใจที่สุดคือที่ใดระหว่างที่เดินวนเวียนใช้ความคิดเขาก็หันกลับไปที่เตียงนอนอีกครั้งและนึกได้ว่าที่สบายใจที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงเวลาเข้านอนในที่สุดไม้สนก็ดึงผ้าคลุมเตียงออกเขาพบว่าบนเตียงมีกล่องสีทองตั้งไว้และเมื่อเปิดออกมาก็พบอัญมณีสีชมพูเปล่งประกายระยิบระยับอยู่ในกล่องนั้นพร้อมกับกระดาษอีก1 ใบนี่มันอัญมณีใช่ไหมพี่สนมันสวยจังเลยพูดเบาๆสิมะลิเดี๋ยวอสูรกายมันได้ยินเข้าที่นี่ไม่มีอสูรกายที่นี่มีแต่พวกเรา2 คนเท่านั้นแม่ของเราตายไปแล้วและนั่นคืออสูรกายที่ปลอมตัวมาเพื่อหาอัญมณีไงล่ะมะลิเริ่มส่งเสียงร้องไห้ด้วยความกลัวเมื่อรู้ว่านางปองจิตคืออสูรกายแต่ไม้สนห้ามไว้ได้ทันทว่าทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของนางปองจิตก็ดังขึ้นหน้าห้องนอนที่เด็กๆทั้ง2อยู่ทำให้เด็กหนุ่มต้องรีบซ่อนอัญมณีไว้ที่เดิมเพื่อไม่ให้นางปองจิตปลอมตัวมาพบกับมันมะลิแม่ได้ยินเสียงลูกๆคุยกันว่าเจออัญมณีแล้วมันก็สวยมากด้วยแม่ขอดูหน่อยได้ไหมลูกพวกเรายังไม่เจออัญมณีจ้ะแม่หนูแค่พูดกับพี่ไม้สนว่าถ้าเราได้เห็นอัญมณีของจริงมันคงสวยงามแน่ๆเลยจ้านางปองจิตเห็นว่าเด็กสาวน่าจะพูดความจริงจึงได้เดินไปออกจากห้องทำให้2 พี่น้องมีเวลาอ่านข้อความในกล่องอัญมณีซึ่งเหมือนจะเขียนไว้โดยเจ้าของที่แท้จริงโดยข้อความในกระดาษระบุไว้ว่าผู้ใดที่ได้ครอบครองอัญมณีย้อนวัยผู้นั้นจะมีชีวิตเป็นอมตะนิรันดร์แต่เมื่อไรที่ผู้ครอบครองใช้อัญมณีชุบชีวิตมนุษย์อัญมณีจะสลายหายไปในทันทีในกระดาษยังระบุไว้เป็นลายมือที่คาดว่าน่าจะเป็นลายมือของคุณทวดของไม้สนและมะลิได้เขียนเรื่องราวระหว่างทวดและน้องชายของเขาที่ต้องการครอบครองอัญมณีเป็นของตนเองกระทั่งความชั่วได้เข้าครอบงำให้น้องชายของเขากลายร่างเป็นอสูรกายที่มีแต่ความชั่วหล่อเลี้ยงชีวิตให้ยืนยาวหลายร้อยปีเด็กหนุ่มจึงบอกกับน้องสาวให้ออกจากห้องนอนและหาของที่พอใช้เป็นอาวุธได้เพื่อจะเอาไว้ป้องกันตัวหากอสูรกายกลับมาทั้ง2เดินออกมาจากห้องให้เบาที่สุดแต่ก็ได้ยินเสียงของหล่นอยู่ไกลจากชั้นล่างซึ่งจะเป็นนางปองจิตกำลังหาอัญมณีด้านอสูรกายที่ปลอมตัวเป็นนางปองจิตก็กำลังโมโหเพราะหาอัญมณีเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีทำให้ความคิดในอดีตหวนคืนกลับมาเมื่อครั้งที่ตนเองพยายามแย่งอัญมณีจากพี่ชายและพลั้งมือฆ่าพี่ชายของตนเองเขารอคอยอัญมณีมาหลายร้อยปีแม้ว่าจะมีบรรพบุรุษกี่รุ่นที่พยายามเข้าบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครรุ่นไหนทำได้จนกระทั่งรุ่นของนายบุญมีและลูกๆของเขาเพราะว่ากุญแจในหีบจะส่องแสงออกมาจากหีบหากมันได้รับรู้ว่าผู้รับมรดกตัวจริงได้มาถึงแล้วทำให้อสูรกายรอคอยที่จะกินเลือดบรรพบุรุษของตัวเองเนื่องจากที่ผ่านมาคนที่เข้ามาในถ้ำเป็นพวกแอบอ้างเป็นเจ้าของบ้าน
ทำให้อสุรกายจัดการฆ่าหมดทุกคน และนั่นจึงเป็นที่มาของอาถรรพ์ของบ้านฉัตรบาว่า เมื่อใครก็ตามที่เดินเข้ามาในป่าจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย แต่ถึงแม้ว่าเจ้าแมงมุมยักษ์จะปลอมตัวเป็นนางปองจิตก็ดูเหมือนว่าอัญมณีรู้ว่ามันไม่ใช่มนุษย์และนั่นจึงทำให้มันไม่สามารถพบกับอัญมณีนั้นได้เราสองคนจะต้องหลอกล่อให้เจ้าแมงมุมกลับเข้าไปในป่าพวกเราจะได้กลับไปช่วยพ่อกับแม่พี่มีวิธีหลอกล่อมันยังไงจ๊ะหนูกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้มันเลยไม้สนได้วาดแผนที่ขึ้นมาใหม่โดยในแผนที่ได้บอกที่ซ่อนของอัญมณีย้อนวัยว่าถูกซ่อนไว้ในป่าใกล้กับถ้ำที่อสุรกายอาศัยอยู่ทั้งสองจึงตัดสินใจกลับเข้าไปในห้องนอนเหมือนเดิมจากนั้นเด็กหนุ่มก็ได้นำกระดาษใส่กลับเข้าไปในหีบใบเล็กและวางไว้บนหัวเตียงเขาส่งอัญมณีให้กับน้องสาวตนเองเก็บไว้เพื่อจะได้ไม่เป็นที่สงสัยของอสุรกายจากนั้นจึงส่งสัญญาณให้มะลิตะโกนเรียกเจ้าแมงมุมยักษ์ขึ้นมาเสียงนางปองจิตตัวปลอมรีบวิ่งขึ้นมาบนห้องนอนเด็กหนุ่มจึงบอกกับนางปองจิตว่าตนเองเจอหีบใส่อัญมณีแล้วจากนั้นเขาก็ได้เปิดผ้าคลุมบนเตียงออกนางปองจิตมองดูกล่องใส่อัญมณีด้วยความตื่นเต้นและกระหายอยากได้มาครอบครองทว่าเมื่อเปิดกล่องก็พบเพียงกระดาษที่เขียนบอกที่ซ่อนอัญมณีโถเว้ยที่แท้มันก็ซ่อนอยู่ใกล้ถ้ำนี่เองแล้วฉันจะมาหาที่นี่ทำไมให้เสียเวลากันในกระดาษได้บอกที่ซ่อนอัญมณีเหรอครับแม่มันอยู่ใกล้ถ้ำของอสูรกายใช่ไหมครับถ้าเช่นนั้นพวกเราไปช่วยแม่หาอัญมณีในป่ากันนะครับได้สิจ้าลูกแต่ต้องสัญญากับแม่นะถ้าลูกๆพบเห็นอัญมณีแล้วลูกๆจะต้องนำมาให้แม่ทันทีได้สิจ้าแม่พวกเราจะให้แม่นำไปขายและพวกเราจะได้มีเงินเยอะๆด้วยจ้าจากนั้นทั้ง3 คนจึงออกจากบ้านและมุ่งตรงไปยังป่าทว่าก่อนจะออกจากบ้านนั้นสายตาของไม้สนได้เหลือบไปเห็นมีดเล่มหนึ่งเสียบไว้อยู่ที่หลังประตูเด็กหนุ่มจึงหยิบมันติดตัวไปด้วยเมื่อทั้ง3 คนเดินมาถึงป่านางปองจิตตัวปลอมก็หยิบกระดาษขึ้นมาดูอีกครั้งและตรงไปยังจุดที่เขียนไว้ว่ามีอัญมณีฝังไว้ที่นั่นนางปองจิตรีบใช้มือของตนขุดดินทันทีแต่ยิ่งขุดลงไปลึกเท่าไหร่ก็ยังไม่เจออัญมณีเสียทีทำให้นางโมโหและกลายร่างเป็นอสูรและใช้ขาทั้ง8 ขาขุดดินจนกระทั่งเป็นหลุมกว้างทำให้ไม้สนและมะลิกรีดร้องด้วยความตกใจเด็กหนุ่มรีบคว้ามือน้องสาวของตนวิ่งเข้าไปในถ้ำก่อนที่เจ้าแมงมุมยักษ์จะหันกลับมากินพวกเขาทั้งคู่ภายในถ้ำมืดมิดเด็กทั้ง2 คนไม่ได้นำตะเกียงติดตัวมาด้วยทำให้ต้องเดินคลำทางไปเรื่อยๆแม้ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะไปสิ้นสุดที่ใดแต่ทั้ง2 คนก็ค้นหาร่างพ่อแม่ของตนให้เจอจนกระทั่งมีแสงสีชมพูส่องสว่างผ่านกระเป๋าเสื้อของมะลิอัญมณีกำลังเริ่มส่องแสงสว่างราวกับว่ามันกำลังส่องทางให้เด็กทั้ง2เด็กหญิงจึงหยิบอัญมณีออกจากกระเป๋าทำให้เกิดแสงสว่างไปทั่วบริเวณที่ทั้ง2ยืนอยู่เมื่อมีแสงนำทาง2 คนพี่น้องก็รู้สึกโล่งและตัดสินใจเดินไปตามทางข้างหน้าเรื่อยๆทว่าเดินไปสักระยะหนึ่งเส้นทางมันก็แคบลงเรื่อยๆรวมถึงมีกลิ่นเหม็นโชยเป็นระยะเด็กทั้ง2จับมือกันแน่นเพื่อปลอบใจระหว่างนั้นเองทั้งคู่ก็เริ่มเห็นหยักใยเพิ่มขึ้นมาและขนาดของมันก็ใหญ่ขึ้นในที่สุดไม้สนและมะลิก็หยุดลงตรงทางเข้าช่องของถ้ำที่ดูเหมือนเป็นซุ้มประตูโค้ง
ทำให้พวกเขาเห็นพ่อกับแม่ของตัวเองถูกหยักใยแมงมุมขนาดยักษ์ห่อตัวเอาไว้โดยที่ไม่หายใจแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูกับพี่ไม้สนมาช่วยแล้วพี่ไม้สนรีบช่วยพ่อกับแม่เร็วแต่พ่อกับแม่ตายแล้วนะมะลิพวกเราจะช่วยยังไงล่ะพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าอัญมณีสามารถชุบชีวิตมนุษย์ได้แต่พวกเราไม่รู้วิธีใช้อัญมณีชุบชีวิตไม่ใช่เหรอมะลิไม้สนลังเลแต่เขาก็รีบใช้มีดที่พกติดตัวมาค่อยๆตัดหยักใยแมงมุมและนำร่างของพ่อกับแม่มาวางไว้บนพื้นเสียงร้องไห้ของมะลิดังลั่นทั่วถ้ำทำให้อสูรกายยักษ์ที่กำลังขุดดินอย่างโกรธแค้นได้ยินและดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะรู้ตัวว่าเด็กๆทั้งคู่นั้นได้หายไปมันจึงรู้ตัวว่าโดนหลอกเจ้าแมงมุมยักษ์รีบวิ่งเข้าไปยังรังของมันอย่างรวดเร็วจนภายในถ้ำสั่นสะเทือนเสียงดังราวกับฟ้าร้องสองคนพี่น้องได้ยินก็ตกใจและรู้ว่าอสูรกายกำลังจะเข้ามาหาพวกตนเด็กหนุ่มกำมีดในมือไว้แน่นและบอกให้น้องสาวหาที่ซ่อนเจ้าเด็กโง่แกบังอาจมาหลอกข้าแกต้องส่งอัญมณีมาให้ข้าเดี๋ยวนี้แกไม่มีวันได้อัญมณีไปครอบครองอย่างแน่นอนปีศาจร้ายอย่างแกจะต้องแตกสลายไปเพราะความชั่วของแกเองเจ้าแมงมุมยักษ์โกรธมากเมื่อได้ฟังสิ่งที่เด็กหนุ่มพูดมันรอคอยอัญมณีมาหลายร้อยปีแต่เมื่อเจ้าของที่แท้จริงกลับมามันก็ต้องสูญเสียอัญมณีไปอีกครั้งจากนั้นมันจึงพุ่งเข้าจู่โจมไม้สนด้วยความโกรธทว่าไม้สนก็กำมีดในมือไว้แน่นเขาป่ามีดพุ่งตรงไปยังดวงตาของอสูรกายมันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆแตกสลายไปมะลิเดินออกมาจากที่ซ่อนด้วยตัวสั่นเธอรีบวิ่งตรงไปที่พ่อกับแม่นอนอยู่จากนั้นจึงหยิบอัญมณีขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับอธิษฐานในใจว่าขอให้ทุกความดีที่ครอบครัวหนูเคยปฏิบัติไว้ช่วยให้พลังของอัญมณีย้อนวัยมาช่วยชุบชีวิตของพ่อกับแม่ขึ้นมาอีกครั้งด้วยเถิดอัญมณีสลายไปและกลายเป็นแสงสีชมพูล้อมรอบนายบุญมีและนางปองจิตเมื่อแสงสีชมพูเลือนหายสองสามีภรรยาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งพวกเขาทั้งสองคนรีบเรียกลูกๆเข้ามากอดทั้ง4 คนร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้นายบุญมีและนางปองจิตรู้แล้วว่าความโลภที่อยากนำของมีค่าไปขายนั้นนำมาซึ่งหายนะซึ่งทำให้พวกเขาเกือบตายทั้งครอบครัวหลังจากนั้นทั้ง4 คนก็ให้สัญญาว่าทั้งหมดจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและรู้จักคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้วและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา